สวัสดีครับคลิปนี้มีอะแดปเตอร์ Wi-Fi หรือตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ชนิด USB มารีวิวให้ชมนะครับขออนุญาตพูดสั้นๆนะครับเขาก็ใช้งานได้ดีอยู่ แต่ก็จะมีข้อมูลสำคัญที่อยากจะแชร์ไว้ให้ทราบนะครับตัวนี้เป็น Dual Band USB Adapter นะครับเป็นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ที่เอาไว้เสียบ USB ของโน้ตบุ๊กหรือของเครื่อง PC แล้วรับสัญญาณ Wi-Fi ได้นั่นเองนะครับตัวนี้สามารถรองรับได้ทั้งคลื่น Wi-Fi 2.4 กิกเราก็ขึ้น Wi-Fi 5 g ิกเป็นชนิด USB นะครับความเร็วรวมจะเป็น 1,300 เมกะบิต per sec นะครับ 1,300 หรือว่า AC 1,300 หมายความว่าเขาสามารถที่จะรับคลื่นสัญญาณได้ 2 คลื่นนั่นเองคลื่น 2.4 ก็คือที่เขาเขียนไว้นะครับ 11N ได้ 400 เมกะบิต per sec นะครับแล้วก็ 11AC ก็คือคลื่น 5 กิกได้ 867 เมกะบิต per sec รวมกันแล้วได้ประมาณ 1,300 นั่นเองนะครับปกติแล้วก็จะมีขีดลิมิตอยู่ถ้าเกิดคุณเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi 2.4 ก็จะได้ไม่เกินนี้ 400 เมกะบิต per sec นะครับถ้าเกิดว่าคุณเชื่อม Wi-Fi 5 กิกก็จะได้แค่ความเร็ว 867 เมกะบิต per sec แต่ในความเป็นจริงไม่ถึงครับผมทดสอบให้แล้วการเชื่อมต่อ Wi-Fi ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อมต่อ Wi-Fi ขึ้น 2.4 ก็จะได้ความเร็วประมาณ 7-8 เมกะไบต์ per sec นะครับเมกะไบต์นะก็ถือว่าโอเคเร็วกว่าโน้ตบุ๊กผมอีกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 กิกจะได้ความเร็วโดยเฉลี่ยที่ผมทดสอบประมาณ 35 เมกะไบต์ per sec นะครับก็ถือว่าโอเคไม่เร็วนะครับถือว่าอุปกรณ์ตัวนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เสถียรดีนะครับคลื่น 2.4 เสถียรมากแล้วก็คลื่นที่เป็น 5 กิกก็ถือว่าเสถียรพอสมควรแต่ความเร็วไม่เต็มนะต้องบอกตามตรงคุณอย่าคาดหวังความเร็วนะครับผมแนะนำตัวนี้เพราะว่าราคาถูกราคา200 กว่าบาทเท่านั้นเองแล้วก็เป็นชนิดมีเสานะพอเป็นชนิดมีเสาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาทำได้ดีนะครับในเรื่องความเสถียรของสัญญาณเวลาที่เราถอดออกมาเนี่ยเราสามารถเสียบแล้วก็ง้างเสาตัวนี้ขึ้นมาได้เลยทำงานได้ดีไม่หลุดนะครับในมุมผมทดสอบแล้วก็ถือว่าผ่านครับถ้าเกิดว่าท่านใดกำลังมองหาอุปกรณ์ USB ที่เอาไว้รับสัญญาณ Wi-Fi กับเครื่องคอมพิวเตอร์ราคาถูกก็ตัวนี้ครับสามารถใช้งานได้ดีโดยที่ไม่ต้องลงไดเวอร์คุณเสียบกับ Windows 10 Windows 11 ใช้งานได้เลยนะครับขอแค่คอมพิวเตอร์ออกเน็ตให้เขาสามารถหาไดเวอร์ได้เท่านั้นเองแล้วก็วัสดุทั่วไปแข็งแรงครับบางๆระบายอากาศได้ดีผมก็จะมีจุดนิดนึงที่อยากจะแจ้งทุกๆท่านก็คือเขาหนาพอสมควรนะถ้าเกิดว่าพื้นที่ของคุณเนี่ย USB เป็นแนวนอนแล้วมันชิดกับด้านข้างมันจะเสียบได้ไม่เยอะคุณจะต้องหาตัวต่อออกมาข้างนอกนะครับแต่ถ้าเกิดว่า USB ของคุณเป็นพอร์ตเดียวโดดๆเนี่ยคุณสามารถเสียบได้เลยไม่มีพอร์ตข้างก็ไม่เป็นไรเขากินพื้นที่นิดหน่อยนะครับตอนเชื่อมต่อใช้งานก็จะมีไฟสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้นะครับกระพริบให้เห็นสถานะถ้าเกิดว่ายิ่งก๊อปเร็วยิ่งกระพริบเร็วนะครับก็สถานะชัดเจนครับในรูปผม disable การ์ด Wi-Fi ที่มากับคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับตัวนี้เป็นการ์ดที่เพิ่งเสียบไปนะตอนนี้เชื่อมต่อไปแล้วนะครับกับคลื่น Wi-Fi 2.4 นะครับลองมาดูสักนิดหนึ่งตัวนี้ข้อมูลของ Wi-Fi ก็จะเป็นตามนี้นะครับเป็นชิป Realtek 8812BU นะครับเป็น 802.11AC นะครับเป็น USB ก็ได้รับ IP แล้วตามนี้นะครับผมจะทดสอบ Copy ข้อมูลมาใส่นะครับเพื่อจะให้เห็นว่าตอนนี้ถ้าเกิดเป็นคลื่น Wi-Fi 2.4 เราจะสามารถทำงานได้ประมาณไหนนะครับโอเคเห็นไหมครับความเร็วเขาก็ขึ้นค่อนข้างเยอะนะประมาณ8 เมกะไบต์ per sec นะครับสูงสุดที่8เนี่ยก็ถือว่าเสถียรพอสมควรโน้ตบุ๊กของผมเองได้ประมาณ5กว่านะครับกับ Wi-Fi Access Point ที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวนี้โดดเด่นกว่านะครับขึ้นถึง9เลยนะอาจจะไม่เต็มตามประสิทธิภาพตามสเปคนะครับแต่ก็ถือว่าเสถียรพอสมควรนิ่งๆเลยนะครับตอนนี้สลับเป็น Wi-Fi 5 กิกนะครับสังเกตดู Macman 50ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 866.7 เมกะบิต per sec นะครับที่เขาโชว์นะเป็นสถานะของ Windows ที่โชว์มานะครับลองคัดลอกไฟล์มาครับเป็นการเอาไฟล์มาเขียนลงบนคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับสปีดก็จะขึ้นลงสปีดขึ้นไปอยู่ที่สูงสุดที่ผมเคยวัดได้อยู่ที่ประมาณ35 เมกะไบต์ per sec นะครับไม่ได้สูงเท่าไหร่เรื่องของ Wi-Fi 5 กิกก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับเสถียรดีแต่ไม่ได้สูงปี๊ดนะครับก็ตามราคาครับเขาทำได้ระดับหนึ่งถือว่าผ่านแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการสปีดสูงๆเนี่ยตัวนี้ถือว่า
ยังครับยังไม่พอควรจะอัปเกรดไปเป็นตัวที่ราคาสูงกว่านี้นะครับสเปคสูงกว่านี้ตัวนี้ด้วยราคา200ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วครับโอเคนะครับเป็นสินค้าทางเลือกนะท่านใดที่มีงบไม่เยอะตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่าเขามีเสาอากาศนะครับทำให้เสถียรพอสมควรผมลองทดสอบให้ชมก็ถือว่าโอเคนะผมให้ผ่านนะครับลองเทียบราคาดูถ้าเกิดว่าคุณมีงบมากกว่านี้ก็ถือว่าซื้อยี่ห้อดังๆไปดีกว่านะครับน่าจะคุ้มค่ากว่านี้ในการใช้งานนะครับการใช้งานทั่วไปก็ถือว่าโอเคครับเนื่องจากเขามีเสาอากาศสามารถขยายสัญญาณได้สูงกว่ารุ่นที่ไม่มีเสานะครับแล้วก็ตามสเปคที่เขาเขียนไว้ก็คือที่บอกว่า Wi-Fi Transmission Power อยู่ที่20 dBm ก็รู้สึกว่าสูงพอสมควรแต่ผมว่ามันเวอร์ไปนิดนึงนะก็อย่าคาดหวังนะครับราคานี้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็น Windows 10 และ 11 สามารถที่จะเสียบแล้วใช้งานได้เลยแต่ถ้าเกิดคุณเป็น Windows ที่เก่ากว่านั้น Windows 7 ก็ต้องใช้ไดเวอร์นะครับสามารถที่จะเอาไดเวอร์ตรงนี้ไปลงหรือว่าดาวน์โหลดจากเว็บก็ได้นะครับก็เอาสินค้าทางเลือกมาฝากนะครับท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะดูทดสอบมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ